เหมือนกระต่ายจริง
ไม่กูก็กลัวเฮ้ยเดินปั๊มแล้วกินได้ปะเนี่ยปั๊มน้ำมันไงปั๊มน้ำมันเดิมเพราะว่าชวนคุยแล้วรถนี่อยากจะได้คิดนะเนี่ยอย่าเข้าใกล้มีดอย่าเข้าใกล้มีด